สวัสดีน้องหมาน้อยสวัสดีครับผมชื่อน้องจูนี่ผมมีตัวสีดำและผมสามารถกระดิกหางได้ผมเป็นหมาอัจฉริยะผมเป็นหมาอัจฉริยะผมสามารถพูดได้แล้วผมก็นอนเฮ้ยมาถ่ายกูทำไมเนี่ยกูจะนอนว้ายเดี๋ยวมันกวดกูเงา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 เฮ้ยอะไรมาวะเฮ้ยตบมุกทำไมไอเทพซ่านิสัยไม่ดีด่าใครนิสัยไม่ดีด่ามึงนั่นแหละไอเทพซ่าบุกัดมึงนั่นเนี่ยฝากไว้ก่อนเถอะกูง่วงขอนอนแล้วง่วงอะไรมึงง่วงอะไรตีนนะเป็นหมาที่แสนจะทุเรศทุเรียนว่าลำใหญ่อย่าฉันจะกัดคอแกทำไมมึงเปียกอย่างนี้นิสัยไม่ดีหนีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีเฮ้ยมึงจ่ายกูทำไมกูยิ้มใส่กล้องแป๊บฉันสวยไหมคะไม่สวยหรอกมึงอะกูไม่สวยชีวิตดีกูจบแล้วใครว่ากูไม่สวยนี่คนอย่างมึงเหรอสวยตีมึงนะเนี่ยมึงรู้ไหมทั้งชีวิตกูรอคำชมจากมึงกูไม่สวยตรงไหนท่านผู้ชมครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับหมา